ลูกค้าก็เหมือนแกเนี่ยจู่ๆก็กลับไทยกระทันหันแถมยังเลื่อนประชุมให้เร็วขึ้นอีกไม่เป็นไรสาฉันมาเองได้ ถึงแล้วเนี่ยเฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะลูกค้ามาแล้วฉันมาพบรองเมธรองเมธกำลังประชุมอยู่กับท่านผู้ว่าค่ะ ฉันจะรอ แต่จันไม่รู้นะคะว่าจะเสร็จตอนไหนคุณบัวเราไหวเหรอคะเมียนบอกเขาว่าถ้าไม่สะดวกให้ฉันพบที่นี่ ฉันจะไปรอพบเขาที่บ้านวันเสาร์วันนี้ รอแป๊บนึงนะคะคุณบัวเดี๋ยวไปบอกท่านให้ค่ะคุณบัวขอพบค่ะเชิญค่ะคุณบัวมีอะไรบัวก็คุณไม่รับโทรศัพท์ ก็ผมไม่มีอะไรจะคุยแล้ว แต่บัวมี ถอนฟ้องเธอเมธถ้าเมธอยากได้ใบหย่าบัวจะเซ็นให้ ครั้งก่อนที่ขึ้นศาลคุณทำให้ผมกับลินต้องอับอายมาก ลินเขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเซ็นหย่าให้ง่ายๆอันนี้คือจะเอาคืนบัวงั้นเหรอ มันเป็นเพราะคุณ ความจริงคุณไม่ได้ไปยุ่งกับลินเขาเลย แล้วจะให้บัวทำไง จะให้บัวปล่อยให้เขามาแต่งงานกับคุณ เป็นชู้กับคุณไปเรื่อยๆงั้นเหรอ นดรู้ที่คุณฟ้องหย่าแล้วนะ นดเห็นหมายสาร นดก็เลยอยากคุยกับคุณ วันนั้นนดแอบเอามือถือบัวไปส่งข้อความแล้วก็โทรหาคุณ รูปเป็นไงบ้าง ก็เอาแต่เล่นเกมทั้งวัน ที่บัวมาวันนี้เนี่ยก็เพราะว่านดขอให้มา แล้วทำไมคุณถึงไม่คุยกับลูกให้มันรู้เรื่อง แล้วจะให้บัวอธิบายว่ายังไง ลูกไม่รู้นะว่าคุณมีเมียน้อยอะ งั้นลูกก็ควรรู้แล้วมั้ย แม่ นี่บัวเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหมว่าอย่างน้อยแม่ก็ยังรักลูกอะ ผมรักลูก แม่รักลูกยังไงแม่รักลูกเท่านั้นทำไมแม่ถึงทำลายความรู้สึกลูกแบบเนี้ยบัวรู้นะว่าแม่ไม่แคร์บัวแต่อย่างน้อยอะแม่ต้องแคร์ความรู้สึกลูกบ้างสิต้องคิดบ้างสิว่าลูกจะรู้สึกยังไงถ้าพ่อแม่ต้องมาสู้กันในศาลแบบนี้ อย่าเอาลูกมานะบัวถ้าคุณไม่เริ่มก่อน เรื่องทั้งหมดนี้มันก็ไม่เกิดขึ้น และคราวนี้ลินเขาจะให้ทนายมาเล่นงานคุณให้หนักเลยทำไมแม่ถึงพูดเหมือนบัวเป็นคนผิดฮะที่เรื่องมันเป็นแบบเนี้ยเพราะแม่มีเมียน้อยนะ คุณเอาแต่พูดว่าผมผิดอะเคยดูตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าถ้าเกิดคุณเป็นเมียที่ดี ผมจะไม่มีคนอื่นไหม นี่กล้ามีเมียน้อยแต่ไม่กล้ายอมรับบอกว่าเป็นเพราะสันดานมากๆของตัวเองอะได้งั้นมาดูกันว่าแม่มีเมียน้อยมันผิดหรือไม่ผิด จะทำอะไรบัวบัว ความจริงเรื่องที่คุณกรการมาร้องเรียนเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ที่จะต้องคอยช่วยเหลือชาววสันต์บุรี ฉันร้อนใจนะคะ ฝากท่านผู้ว่าด้วยนะคะ ถ้ามีการสร้างโรงงานรีไซเคิลแต่สร้างมลพิษให้กับประชาชนเดือดร้อนแน่ ไว้ดิฉันจะมาตามเรื่องอีกครั้งนะคะ ขอโทษนะคะคุณบัวอย่าเพิ่งเข้าไปเลยท่านติดประชุมอยู่ค่ะ บัวนี่คุณจะทำอะไรบัวมากับผม
ให้ปล่อย สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีครับคุณบัว ไม่ได้เจอกันตั้งนานคุณบัวสบายดีนะครับ ไม่ค่อยสบายค่ะท่าน ท่านคะบัวมีเรื่องร้องเรียนค่ะ เมธเป็นชู้กับอ่อนนลินวสันต์วานิชแบบนี้ผิดวินัยราชการใช่ไหมคะ ผมว่าเราไปคุยกันในห้องดีกว่าไหมครับ ลองเมธคุณไปรอผมที่ห้อง เป็นข้าราชการแต่มีชู้ผิดทางวินัยใช่ไหมคะท่าน ผิดครับ บัวทราบนะคะ ว่าพวกวสันต์วานิชเขาใหญ่มาก แต่บัวก็เชื่อว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็เอาผิดได้ใช่ไหมคะท่าน ใช่ครับคุณบัว แต่ในฐานะที่เราสนิทกัน ผมขอเตือนอะไรคุณบัวหน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดผมรับเรื่องนี้เอาไว้เนี่ย คุณบัวอาจจะเป็นคนที่เดือดร้อนเอง ยังไงคะ ก็ถ้ารองเมธเขาถูกสอบสวน ก็จะโดนลดเงินเดือน ถูกทำโทษ มีผลต่ออาชีพการงานในอนาคต คิดดูดีๆนะครับ ยังไงรองเมธเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัว ผมว่าคุณบัวลองไปคุยเรื่องนี้กับภรรยาผมดีนะครับ เรื่องแบบนี้ภรรยาผมเข้าใจดี ไม่เป็นไรค่ะ บัวว่าบัวเข้าใจละ ขอบคุณนะคะ ข้าราชการไร้ซึ่งคนศรัทธา แบบนี้เหมาะกว่าเยอะนะคะ ฉันกรการค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ถ้าคุณมีปัญหากับพวกวสันต์วานิชติดต่อฉันได้นะคะ ฉันไม่กลัวคนพวกนั้น ได้ยินว่าผู้ว่ารับเรื่องที่ก่อนการยื่นคัดค้านการสร้างโรงงานรีไซเคิลของผมมาลองเมธ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผู้เอกผมคุยกับท่านแล้วครับท่านจะยื้อเวลาให้พวกเราเนี่ยจนกว่าที่เราจะเลือกตั้งเสร็จ แปลว่าผู้ว่าจะรอดูผลเลือกตั้งก่อน ว่าไอ้อัดเนี่ยจะแพ้หรือว่าชนะ ท่านแค่ไม่อยากให้คุณกรการเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงให้ตัวเองครับ นี่พี่คิดว่าผมจะแพ้นางบ้านั่นเหรอ แกก็ระวังตัวให้ดีเถอะเขาเพิ่งลงแข่งเลือกตั้งกับแกครั้งแรกนี่ก็มาแรงขนาดนี้อย่าคิดว่าเป็นวสันต์วานิชแล้วทุกคนต้องลงคะแนนให้หมดนะชาวบ้านนี่ไม่ได้โง่นะ ใช่ ชาวบ้านไม่ได้โง่ แต่ก็โลภกันนะพี่ ถ้าแกจะปากดีนี่ก็รอหลังชนะเลือกตั้งก่อน ถึงตอนนั้นนี่แกจะเห่าจะหอนอะไรก็มีแกกล้าว่าแกหรอกหรือแกจะบอกว่านโยบายทั้งหมดของแกเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงก็ไม่มีแกกล้าถือแกหรอก ไว้ผมจะไว้ไปทานข้าวกับท่านผู้ว่า ฝากบอกท่านด้วยนะรองเมธ ครับ
ขอบคุณค่ะคุณจันจรีเมียคุณมาโวยวายที่สารกลางเหรอคะเมธ บัวเขามาขอให้ถอนฟ้อง แล้วยังจะร้องเรียนท่านผู้ว่าด้วย โง่หรือบ้า จะมาเอาเรื่องวสันต์วานิชที่วสันต์บุรีเนี่ยนะตลก แกนั่นแหละโง่หรือบ้า จะไปหาเรื่องขึ้นศาลอีกทำไมฮะ แค่นี้ศัตรูเรายังเยอะไม่พออีกเหรอ ลินแค่อยากสั่งสอนมันว่าอย่ามาเล่นกับวสันต์วานิชเมธไม่ต้องไปติดต่อมันแล้วนะคะ ปล่อยให้มันวิ่งเป็นหมาบ้าไปนั่นแหละ วันขึ้นศาลมันจะได้คลั่งได้เต็มที่ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องพยายาม เด็กๆหิวกันหรือยังลูก หิวแล้วค่ะ หิวก็มาทานแล้ว กินเนี่ยลูกฉันเป็นผู้นำตลอดเลยอ่ะนี่ครับมาแล้วครับนี่ดำอย่างเนี้ย โห เนื้อย่างอร่อยมากอ่ะ ไม่ใช่ฝีมือแม่ แต่เป็นน้าบัวแน่เลยใช่ไหมครับ สองด้วยเนาะจริง ฝีมือนาวินจ้ะ วันนี้พ่อย่างเนื้อเองเลยเหรอคะเพยไม่ได้กินเนื้อย่างฝีมือพ่อมานานมาก เพราะพ่ออ่ะมัวแต่ยุ่งเรื่องว่าความ แล้วน้องวินเป็นทนายความเหรอครับ ครับผม ใช่จ้ะนาวินเป็นทนายความ แล้วนาวินก็เป็นคนทำคดีให้แม่ด้วย ถ้าโน็อตมีอะไรสงสัยเนี่ยโน็อตถามน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้าจะอธิบายให้ฟัง งั้นน้าวินทำให้พ่อกับแม่ไม่อยากกันได้ไหมครับ โน้ตแม่พยายามไปคุยกับพ่อเขามาแล้วนะ แต่สรุปว่า เราคิดว่าการหย่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แม่โน้ต ๆ โน้ต บัวไม่ต้องลุย ครับ เร็ว พี่โน้ตเล่นเกมกันดีกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะบัวนะ ฉันบอกกับลูกไปแล้วว่าให้คุยกับนดในฐานะรุ่นพี่พ่อแม่ที่หย่ากัน สามันจะมาพูดเล่นอีกเฮ้ยนี่ฉันซีเรียสมากเลย แล้วนี่จะแกจะไปเครียดทำไมฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดาป่ะ นี่แกกับฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงสองคนบนโลกที่หย่าผัวด้วย เราต้องทำให้ลูกเข้าใจสิว่า สิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต ผมก็บอกให้เพลินช่วยคุยกับโน็อตเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายถ้าโน้ตไม่โอเค ฉันก็คงต้องยอม กินนี้แทน กินแทนสลัด อะไร แตงกวาดองไง นี่เพื่อมันจะทำให้แกจำได้ว่า แกไม่ควรจะต้องเป็นคนที่จะต้องยอมอีก ลองให้เด็กเขาลุยกันดูก่อนนะครับคุณบัว อย่างน้อยเขาอาจจะฟังกันมากกว่าคุยกับผู้ใหญ่อย่างเรานะครับ โอ๊ย แพ้เลยอะตามพี่เพลินไม่ให้เล่น อ้าว ทำไมอะตอนเล่นบอลนดยังให้เพลินเล่นอยู่ด้วยเลย ก็ตอนนี้ไม่อยากให้เล่นแล้ว ขอเล่นด้วยเถอะนะ ก็บอกว่าไม่ให้เล่นไง เงินเอาอย่างนี้ เรามาแข่งกัน ถ้าเพลินชนะนดต้องให้เพลินเล่นด้วยหรือนดกลัวแพ้
พี่เพิร์ลเล่นเหนือพี่โน้ตพี่เพิร์ลเขาชนะพี่โน้ตมาตั้งหลายรอบแล้วนะพี่เพิร์ลเยี่ยมมากพี่โน้ตเซียนเกมเนี่ยยังแพ้เลยตอนที่พ่อกับแม่เลิกกันน่ะพี่ก็เล่นเกมนี้ทุกวันเลยพ่อแม่เพลินเลิกกันเหรอใช่ตั้งแต่เพลิน7 ขวบส่วนของต้นอ่ะเพิ่งเลิกกันปีนี้เองแล้วตอนนั้นเพลินทำไงอ่ะก็ตอนนั้นนะเพลินไม่คุยกับพ่อเลยเล่นเกมนี้ทุกวันไม่ยอมไปโรงเรียนแต่พ่อบังคับให้ไปเรียนเพลินก็เลยไม่ตั้งใจเรียนนอนหลับในห้องเรียนบ้างแกล้งเพื่อนบ้างเพื่อนต้นก็เป็นโดนครูเรียกไปดูตั้งหลายทีจนครูต้องเรียกพ่อกับแม่มาคุยที่โรงเรียนเลยพ่อกับแม่ที่เลิกกันเนี่ยนะใช่เพื่อนก็เคยคิดว่าถ้าเรามีปัญหาพ่อกับแม่ก็จะได้กลับมาคุยกันอีกแต่ทำยังไงเขาก็ไม่กลับมาคุยกันอีกอยู่ดีแต่ต้นน่ะชอบตอนที่พ่อกับแม่เลิกกันมากกว่าตอนที่เขาอยู่ด้วยกันอีกนะตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่พูดกันเลยน่าอึดอัดจะตายแต่ตอนเนี้ยถึงกับพูดกันเรื่องอ่ะเมื่อวันก่อนต้นยังได้ยินแม่โทรไปฟ้องพ่อเรื่องคนที่ทำงานอยู่เลยส่วนเพลินก็เสียใจมากด้วยแต่ว่าพอวันหนึ่งเพื่อนแอบเห็นพ่อนั่งร้องไห้เพื่อนก็คิดว่าเขาคงพยายามทำทุกอย่างเพื่อเราอย่างดีที่สุดแล้วแหละรถครับนายเอาถุงดำไปเก็บขยะนดรู้ไหมครับว่าอยู่ตู้ไหนขอบคุณครับเดี๋ยวครับนดครับนารู้นะครับว่านดไม่อยากคุณพ่อคุณแม่หย่ากันแต่นาอยากให้นดเข้าใจนะครับว่าแม่ของนดเนี่ยเขาพยายามปกป้องครอบครัวที่สุดแล้วและครั้งนี้เขาก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยปกป้องตัวเองยังไงอะครับถ้ามีคนมากล่าวหาในสิ่งที่นดไม่ได้ทำนดก็ต้องปกป้องตัวเองถูกไหมครับคุณแม่ของนดก็ทำแบบนั้นครับแม่ครับโน้ตมีอะไรเหรอลูกหรือว่าลูกหิวเมื่อกี้แม่เห็นลูกทานไปนิดเดียวเองอะหิวใช่ไหมไปเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้ทานเดี๋ยวโน้ตเอาขยะไปทิ้งให้ครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องทำไมอะลูกไม่ต้องเดี๋ยวแม่ทำเองแต่โน้ตอยากช่วยแม่แล้วต่อไปแม่ก็ไม่ต้องไปส่งโน้ตที่โรงเรียนทุกวันก็ได้นะครับโน้ตขึ้นรถไฟฟ้าไปกับไทม์ไทยได้จะดีเหรอลูกคือแม่ว่าโน้ตไปเองได้จริงๆแม่จะได้เอาเวลาไปจัดการเรื่องหย่ากับพ่อโน้ตโอเคที่แม่จะหย่ากับพ่อแล้วเหรอก็ไม่โอเคหรอกครับแต่แม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ใช่หรอครับแต่ถ้าแม่ชนะคดีแม่จะต้องหย่ากับพ่อไหมครับไม่ต้องหย่าก็ได้ลูก
แต่แม่จะไม่โกหกนดนะ ว่าถึงแม่จะชนะคดี แต่พ่อเขาก็จะไม่กลับมาอยู่กับแม่อีกแล้ว ทำไมเหรอครับ พ่อมีแฟนใหม่แล้วเหรอ ครับ นดฟังแม่ดีๆนะ ถึงพ่อเขาจะไม่รักแม่อีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพ่อเขาไม่รักนดนะลูก นดเข้าใจแล้วครับ นดรักแม่นะครับ นดขอบคุณนะลูกเอา ด้านคูณด้านของแท้เลยเว้ยเกาะกันเป็นลิงเชียวนะ คุณบัวไม่ต้องเครียดนะครับ จำที่ผมบอกไว้ ศาลจะเข้าข้างคนที่พูดความจริงครับ ค่ะ ลูกอนุญาตให้ฉันปกป้องตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้ว ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วค่ะคดีนี้เป็นคดีครอบครัว เชิญคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกด้านนอกดีครับ ดิฉันเป็นผู้เกี่ยวข้องค่ะท่าน เป็นเพื่อนของฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายจำเลยล่ะ คุณอนารินทร์เป็นคนของทางโจทย์ครับท่าน ทนายโจทย์ไม่ได้แจ้งรายละเอียดหรือว่าคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ขออนุญาตครับท่าน คุณอนารินทร์ขออนุญาตรับฟังด้วย เพราะคดีนี้เกี่ยวข้องกับเธอครับ ดิฉันกับโจทย์กำลังจะแต่งงานกันค่ะ ฉันต้องอยู่ด้วยเพื่อจะรับรู้ได้ว่า โจทย์กับจำเลยจะหย่ากันได้หรือเปล่าค่ะ ถ้าทางฝั่งจำเลยยินยอมศาลก็จะอนุญาต
ให้เขาอยู่ต่อเถอะค่ะท่าน ฉันไม่ขัดข้องอะไร ดีเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงคนนั้นจะได้รู้ว่าที่ผ่านมา ฉันต้องเจอกับอะไรบ้างและจะได้รู้ด้วยว่าผู้ชายที่เขารักและอยากแต่งงานด้วย เป็นคนยังไง เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้อง โจทย์ต้องการฟ้องหย่าขาดจากจำเลย เพราะถูกจำเลยซึ่งเป็นภรรยาทิ้งร้างเกิน1 ปี โจทย์กับจำเลยแยกกันอยู่มานานแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมกับบัวบงกฎเราแยกกันอยู่มาประมาณ2 ปีแล้ว บัวเขาไม่เคยอยากหรือว่าแม้แต่ที่จะไปหาผมที่วสันต์บุรี เราไม่ได้อยู่กันแบบครอบครัวมานานมากแล้ว และจำเลยยังเคยหมิ่นประมาทแม่ของโจทย์ถูกต้องไหมครับ ทุกครั้งที่เวลาบัวเจอกับแม่ผมเนี่ยเขามักจะทะเลาะกัน แม่ผมเองก็เคยมาเล่าให้ฟังครับว่า บัวก็มีอาการพูดจาไม่ดีกับแม่ผมอยู่บ่อย โจทย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความสัมพันธ์ของโจทย์กับภรรยาเป็นอย่างไร ๆ ผมกับบัวบงกฎเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เราคบเป็นแฟนกันได้ประมาณ5 ปีครับ แล้วก็แต่งงาน ช่วง 4-5 ปีแรก ผมก็มีความสุขดี แต่พอหลังจากที่บัวมีลูกเนี่ย บัวเขาก็ให้ความสนใจกับลูก แต่กลับไม่ได้สนใจผมเหมือนเดิม แล้วยิ่งพอผมย้ายไปทำงานที่วสันต์บุรี เธอขอที่จะพาลูกกลับมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ทิ้งให้ผมอยู่ที่วสันต์บุรีคนเดียว เขาได้บอกเหตุผลไหมครับ ว่าทำไมถึงอยากย้ายกลับ นดลูกชายของผมเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ก็เลยต้องอยู่ใกล้หมอ แต่พอเมื่อนดหาย ผมก็เคยไปขอร้องบัวให้เขากลับมาอยู่กับผม แต่เธอก็ไม่ยอม หลังจากนั้นมันก็เลยทำให้เรา2 คนได้เริ่มห่างกันครับ ผมรู้สึกแย่มาก รู้สึกเหมือนกับ ผมไม่มีความสำคัญอะไรในตัวเขา แล้วมีเรื่องไหนอีกไหมครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ เรื่อง เรื่องเซ็กส์ครับ ยังไงครับ โจทย์ช่วยขยายความได้ไหมครับ ช่วงที่เราแต่งงานกันใหม่ๆในทุกอย่างมันก็ดีครับ เราก็มีอะไรกันเป็นปกติ แต่ว่าพอหลังจากที่เรามีลูกบัวเขามาอ้างเสมอว่าเขาเหนื่อยกว่าจะมีอะไรกันบางทีก็เดือนละครั้งได้ แต่พอผมย้ายไปทำงานที่วสันต์บุรีเนี่ยเราก็ไม่เคยมีอะไรกันอีกเลย จนกระทั่งวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมาครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันมาราวๆ2 ปีได้ครับ น่าสงสารนะครับ ผู้ชายคนอื่น คงไม่อดทนได้นานขนาดนี้ ผมหมดคำถามแล้วครับ ที่คุณบอกว่าแยกกันอยู่กับภรรยามา2 ปี ระหว่างนั้นมีการไปมาหาสู่กันบ้างไหมครับ มีบ้างครับ มีบ้างนี่ถี่แค่ไหนครับ ช่วยอธิบายชัดเจนด้วยครับ ก็ถ้าเกิดผมไม่ได้ติดงานอะไรเนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์ผมก็จะขับรถกลับไปหาลูกหาเมีย แต่พอกลับไปอยู่ที่บ้าน
เราก็แยกห้องนอนกันครับ แต่คุณก็กลับมาหาจำเลยทุกเสาร์อาทิตย์ แปลว่าที่คุณอ้างว่าถูกจำเลยทิ้งร้างเกิน1 ปีเนี่ย ก็ฟังไม่ขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่คุณมีเพศสัมพันธ์กับจำเลยในวันครบรอบงานแต่งงานวันนั้นคุณรู้สึกยังไงครับ ที่จำเลยยอมมีอะไรกับคุณด้วย ผมรู้สึกว่า บัวเขาทำไปก็แค่ตามหน้าที่ ผมรู้สึกว่าบัวเขาฝืนตัวเอง ไม่ได้มีความสุขหรือว่าอารมณ์ร่วมด้วย แต่คุณไม่ฝืนใจเหมือนกันเหรอครับ คุณเป็นคนบอกภรรยาเองด้วยซ้ำว่าไม่ต้องพยายาม บัวผมว่าไม่ต้องพยายามก็ได้บัว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมไปนอนในห้องทำงานดีกว่า นอนด้วยกันห้องนี้แหละ ในคืนนั้น คุณบัวรู้ตัวว่าละเลยหน้าที่ของภรรยาไปนาน เธอจึงอยากทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขที่สุด แต่กลับเป็นคุณตั้งหากที่เป็นคนปฏิเสธเธอ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็เพราะผมรู้ไงว่าบัวเขาไม่ได้อยากทำ ไม่ใช่เพราะคุณรู้สึกผิด ที่วันรุ่งขึ้นคุณต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเหรอครับ ขอค้านครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่กำลังถามอยู่ครับ ผมพยายามแสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่แค่จำเลยฝ่ายเดียวที่ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศครับ โจทย์ตอบคำถามด้วย ครับท่าน ผมผิดครับที่ผมไม่มีคนอื่น แต่ในฐานะผู้ชายในฐานะสามีคนหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดผมกับบัวเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เรามีอะไรกันตามปกติเหมือนที่คู่อื่นเขาเป็นกัน ผมก็คงไม่ได้ทำแบบนี้ ผมเข้าใจครับ ว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ย มันยากมากจริงๆ ถ้าภรรยาไม่ยอมมีอะไรด้วยนานขนาดนั้น แต่คุณอย่าลืมนะครับ ว่าภรรยาของคุณก็ไม่ได้มีอะไรกับคุณเหมือนกันทำไมเธอยังทนได้ ไม่เคยรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป แล้วที่คุณบอกว่าพอจำเลยมีลูกก็สนใจแต่ลูกไม่สนใจคุณเหมือนเดิม แต่เรื่องมีลูกเนี่ย คุณเป็นคนอยากมีก่อนไม่ใช่เหรอครับ ใช่ แต่บัวก็ไม่เห็นด้วยไง ไม่ใช่ว่าคุณบัวพยายามผัดผ่อนเพราะต้องการจะทำงานเก็บเงินอีกสักพักหรอครับ โอ้โหบัวพาผมมาแบบนี้ผมจะเลือกถูกไหมร้านเต็มไปหมดขนาดเนี้ยแล้วบัวอยากกินอะไรอ่ะเอ้าเดี๋ยวโอ้โหลูกเอาหนูปะครับโอเคเอาหนูเลยฮะเอาไหมโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยครับน่ารักเลยถ้าเรามีลูกนะบัว ผมจะช่วยบัวเลี้ยงเอง บัวจะได้กลับไปทำงานได้เหมือนเดิมไง แล้วเมธจะมีเวลาเหรอคะ นี่งานที่กระทรวงก็หนักจะแย่อยู่แล้วบัวว่านะ เรารอให้พร้อมอีกสักหน่อยดีกว่านะ หรือว่าจริงๆแล้วบัวไม่อยากมีลูกอะ ไม่ใช่เลยนะคะเมธการที่เราต้องรับผิดชอบดูแลชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะเมธถ้าวันหนึ่งมีขึ้นมาจริงๆอ่ะบัวกลัวลูกเจ็บกลัวลูกป่วย และสังคมสมัยนี้ก็น่ากลัวจะตายบัวกลัวลูกจะไปเจอคนไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่กลัวเนี่ยเราก็มีลูกไม่ได้หรอกบัว แต่ถ้าผมมีลูกนะผู้ใหญ่เขาจะเห็นว่าผมมั่นคง และโตพอที่จะรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นได้ ส่วนเราเนี่ย ก็จะมีครบ ทั้งพ่อแม่ ลูก เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นด้วยนะคุณอ้างเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพการงาน คุณให้สัญญากับจำเลยว่าคุณจะช่วยดูแลเธอกับลูก แล้วคุณเคยทำได้อย่างที่พูดไหมครับ ในขณะที่จำเลยตั้งครรภ์เธอยังต้องทำงานอย่างหนัก ทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านถูกต้องไหมครับ ผมเคยขอร้องให้บัวเขาหยุด ให้เขาพักจากการทำงาน แต่เขาไม่ฟังผม
เพราะเขาอยากจะพิสูจน์ให้ที่ทำงานเห็นว่า ถึงแม้ฉันจะท้องเนี่ยฉันก็ทำงานได้ เขาห่วงแต่งานห่วงแต่ความก้าวหน้า แต่ไม่ห่วงลูกในท้องเลย แต่นอกจากคำว่าเป็นห่วง คุณก็ไม่เคยช่วยทำอะไรที่เป็นการช่วยจำเลยเลย ขอค้านครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่โจทย์ฟ้องครับ เกี่ยวสิครับ โจทย์บอกว่าจำเลยเปลี่ยนไป ผมพยายามแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดขึ้นมาจากการกระทำของโจทย์ด้วย คำค้านตกไป เชิญถามต่อได้ ในขณะที่จำเลยตั้งครรภ์คุณไม่เคยช่วยเธอแบ่งเบาภาระอะไรเลยใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านเนี่ยมันก็อยู่ในความรับผิดชอบของผม การที่คุณดูแลเรื่องเงินไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์เพิกเฉยเรื่องอื่นในบ้านได้นะครับ คุณคือสามี คุณคือพ่อของลูก ไม่ใช่นายจ้างที่จ่ายเงินมาจ้างภรรยาเลี้ยงลูก คุณเคยช่วยเธอซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้าน ถูบ้านไปซื้อของทำกับข้าวบ้างหรือเปล่าครับ นั่นมันเป็นหน้าที่ของภรรยาไหมครับ หน้าที่ของสามีคืออะไรครับ คือการหาเงินเข้าบ้านทำให้ภรรยาตั้งท้อง แล้วปล่อยทุกอย่างเป็นภาระของภรรยา ปล่อยให้เธอเครียดจนเกือบแท้งอย่างนั้นเหรอครับ ทั้งที่คุณให้สัญญากับเธอแล้วว่าคุณจะช่วยดูแลเธอกับลูก เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องมีทาง บัว เห็นเสื้อสีดำที่ผมเพิ่งซื้อมาไหม ผมหาไม่เจอ นี่คุณยังทำงานไม่เสร็จอีกเหรอไหนบอกว่าขายงานเสร็จแล้วไง ก็ลูกค้าเขาอยากเห็นรายละเอียดอะค่ะ บัวก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ บัวก็ไม่อยากให้ใครว่าได้ว่าท้องแล้วเอาเปรียบคนอื่น นี่ไงเมธ เอ้าคุณจะมาใส่รวมไว้ในนี้ทำไมก็ผมบอกแล้วผมจะใส่ น่าจะไว้ให้ผมที่ห้องทำงานเลยอะ มีอะไร บัว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นลูกฉันเหรอคะ ค่ะ เด็กคลอดก่อนกำหนดก็จะตัวเล็กกว่าเกณฑ์ แล้วระบบการหายใจก็ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ มีภาวะตัวเหลือง เกล็ดเลือดต่ำ ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ จนกว่าจะพ้นขีดอันตราย ลูกผมจะเป็นอะไรไหมครับ ก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะคะ เราต้องรอดูไปจนกว่าเด็กเขาจะแข็งแรงพอให้ออกไปใช้ชีวิตปกติได้อะค่ะ แล้วเราก็ติดตามอาการกันอีกสักระยะหนึ่ง เราถึงจะรู้ค่ะว่าร่างกายของเด็กเนี่ยเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แม่ขอโทษลูก แม่ขอโทษ ทำไมหลานฉันถึงเป็นแบบนี้ ครอบครัวฉันไม่มีใครผิดปกติเลยสักคน หรือว่าครอบครัวเธอมีแล้วไม่บอก ครอบครัวบัวก็ไม่มีค่ะ งั้นก็แปลว่า เป็นที่ตัวเธอสิ หลานฉันเกือบตายก็เพราะเธอจะมาร้องไห้เลยตอนนี้ฮะ ร้องตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้ว ฮั
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋อ คือบัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะคือเมื่อคืนนี้บัวผ่าคลอดกระทันหันนะคะ อ๋อตายแล้ว คือไฟล์นั้นมันอยู่ในโน้ตบุ๊กที่บ้านนะคะ แล้วบัวไม่ได้ส่งเมลไว้ด้วยอ่ะ เอางี้ดีไหมคะ เดี๋ยวบัวให้สาวไปให้เลยค่ะ นะคะ โอเคค่ะ บัว คุณเพิ่งคลอดนะ ยังนอนเจ็บอยู่ขนาดนี้ที่ออฟฟิศยังโทรมาใช้งานอีกเหรอเนี่ยนี่คุณทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอกบัว มันจะพังหมด ไปดูลูกก่อน แล้วเมย์จะให้บัวลาออกเหรอ ก็ไม่รู้สิ เอาจริงนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณลาพักตั้งแต่แรกเนี่ยคุณคงไม่ตกเลือดแบบนี้หรอก ลูกก็ไม่ต้องไปนอนในตู้อบคิดเอาเองนะบัว ที่ออฟฟิศคุณ ไม่มีคุณคนหนึ่งเขาก็หาพนักงานใหม่ได้ แต่ผมกับลูกไม่มีคุณไม่ได้ คุณต้องเลือกแล้ว ดูลูกก่อนนะแม่ วันนั้นเนี่ยผมโกรธมาก เพราะผมรู้สึกว่าที่ทำงานของบัวเนี่ยเอาเปรียบเขา ไม่ได้ห่วงเขาเลย คุณพูดแต่คำว่าเป็นห่วง แต่คุณไม่เคยทำอะไรที่เป็นการช่วยจำเลยเลย คุณต่อว่าเธอด้วยซ้ำใช้อำนาจในการเป็นสามีกดดัน ให้จำเลยทำในสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่สนเลยว่าเธออยากทำหรือไม่อยากทำคุณเอาแต่อารมณ์และความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ถูกต้องไหมครับ ไม่ถูก ผมเห็นว่าลูกชายของผมป่วยเพราะว่าเมียของผมเนี่ยบัวแต่จะทำงาน ผมเป็นพ่อจะให้ผมทำยังไงปล่อยทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอผมก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาบ้าง แต่คุณแก้ปัญหาด้วยการชี้นิ้วสั่งไงครับ หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัว คือการนำพาครอบครัวเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่พอเดินไปเจอปัญหาก็โยนความผิดให้อีกฝ่ายที่คุณทำ ถ้าผมท้องแทนบัวได้ผมทำไปแล้ว ผมไม่ปล่อยให้ลูกของผมเป็นอย่างนี้หรอก ท่านครับทนายจำเลยจงใจใช้คำพูดยั่วยุโจทย์ผมขอพักศาลเพื่อให้โจทย์ได้พักด้วยครับ อนุญาตให้พัก 15 นาที แม่ใจเย็นๆก่อนสิคะ บัว คุณไปพูดกับเขาได้ไงว่าคุณตกเลือดเพราะผมอะ พี่พลดูแลลูกความพี่ด้วยครับ ผมจะคุยกับบัว แต่ก่อนไม่ว่าอะไรในบ้าน คุณก็ให้ผมเป็นคนตัดสินใจ แต่วันนี้คุณมากล่าวหา ผมว่าผมเนี่ยบังคับและกดดันคุณเหรอผมกดดันคุณตรงไหนบัว พอเลยครับ ไม่เห็นต้องไปสนใจเลยค่ะเมธถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีจริงๆเขาจะมียื้อไว้ทำไม นั่งฟังอยู่ตั้งนานนี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันก็แค่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบที่เมธกล่าวหา คุณต้องควบคุมอารมณ์มากกว่านี้นะครับ คุณยิ่งโกรธศาลจะยิ่งเชื่อว่าตอนอยู่ที่บ้าน คุณก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน และฝ่ายนั้นจะยิ่งดูน่าสงสาร ใจเย็นๆนะคะเมธ